ดี๋ยวผมจะลองแช่ดูว่ามันร้อนกว่ามันร้อนน้อยกว่าข้างบนแค่ไหนปึ๊บบอกแล้ว สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดลำปางนะครับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับที่นี่เนี่ยเราจะมาทำการลวกไข่กันนะครับซึ่งจะมีบ่อน้ำแร่ธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันร้อนขนาดไหนเราจะทำการเทสโดยการเอานิ้วจุ่มลงไปมันน่าจะร้อนอยู่อ่ะอันนี้ไม่ได้ร้อนแต่น้ำนะแต่ก็ร้อนเอาเท้าลงไปก่อนไหมกล้าไหมเดี๋ยวจะทดสอบนะครับโดยการระวังดิ้นแล้วก็ตกไปทั้งตัวนะเอาตีนใส่เข้าไปก่อนเอาแค่ติดตรงนู้นตรงหินนี่เห็นพายน้ำไหมรู้สึกได้เลยถึงความร้อนอ่ะเนี่ยเห็นน้ำที่มันเคลื่อนไหมเชี่ยโอ้ยเชี่ยเป็นไงบ้างอะมันก็ไม่ได้ร้อนแบบน้ำร้อนแบบน้ำร้อนเดือดนะแต่ร้อนโอ้ยแช่ไม่ได้ใครเขาให้แกแช่ล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่เขาสำหรับเอาไข่มาลวกกันนะครับเพราะว่าอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันจะร้อนเกินไปสำหรับการแช่นะครับจุดนี้ก็จะทำได้แค่ในส่วนของเอาไข่มาแช่ทดสอบความร้อนกันครับแล้วก็กินแบบสดๆเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่สำหรับแช่ไข่นะครับจะมีอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับก็คือบ่อนี้นะครับเดี๋ยวจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับน้ำมันจะเดือดปุดออกมานะครับส่วนกลิ่นของที่นี่เนี่ยก็จะเหมือนกลิ่นไข่เน่านะครับและสำหรับที่นี่นะครับจะพลาดไม่ได้นะครับก็คือการเอาไข่มาต้มนะครับซึ่งปกติแล้วเขาจะใช้ไข่ไก่กันนะครับแต่ว่าผมเห็นอันนี้น่าสนใจครับไข่นกกระทาครับเดี๋ยวเราเอาไข่นกกระทาเนี่ยมาลองลวกดูปกติแล้วเนี่ยจากป้ายเขาจะเขียนว่าไข่ไก่ประมาณ17นาทีนะครับก็จะกินได้ละแต่เดี๋ยวผมจะลองเอานี้ใส่ลงไปคิดว่าประมาณ10นาทีนะครับเพราะถามคนขายมาเดี๋ยวลองใส่ลงไปดูครับตอนนี้ก็ครบ10นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไข่ที่เราต้มไว้เนี่ยมาดูครับเอามือลงมาหยิบเลยสิไม่ไหวมั้งนี่คือจริงๆบรรยากาศเนี่ยน่าจะแกะเลยตอนนี้นะครับแต่ว่าที่แดดมันร้อนอ่ะขอหลบไปแกะที่ร่มๆหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองปอกกันดูครับผมกระเทาะไข่หินเลยแล้วกันนี่แกะเยี่ยมบากอุ๊ยแต่สแกะออกมาสวยนะคือไข่สุกกำลังดีอ่ะมาไม่เป็นไรเรายังเหลืออยู่เดี๋ยวลองไข่แช่น้ำแร่นะครับก็เหมือนไข่ต้มธรรมดาไม่ได้มีอะไรแตกต่างแค่ว่าไม่ต้องใช้เตาแก๊สตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่สำหรับแช่น้ำแร่ได้นะครับจะไม่ร้อนมากครับแล้วก็วิวดีมากเพราะว่าข้างหลังจะเป็นปลายน้ำตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองแช่ดูว่ามันร้อนกว่ามันร้อนน้อยกว่าข้างบนแค่ไหนปึ๊บบอกแล้วมันไม่ปรับสภาพไงโอ้โหนี่มันลงกระทะลงแดงแล้วบอกแล้วฝึกเอาไว้เผื่ออนาคตตกนรกไปจะได้ไม่ร้อนแต่ว่าพอเลยไปแค่10 วิใช่มันจะร้อนน้อยลงอุณหภูมิมันจะนี่ใช่
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกแจ้ซ้อนแล้วนะครับ ก็ไม่ยากครับจอดรถด้านหน้าได้แล้วก็เดินขึ้นมาอีกประมาณ20 เมตรก็ถึงแล้ว 200ที่มีป้ายอยู่ไม่ใช่เหรอ200 เมตร แล้วที่นี่นะครับก็เป็นน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับซึ่งยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่เนี่ยมีความเย็นมากครับถือว่าใครที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ก็อย่าลืมเข้ามาที่น้ำตกแห่งนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าครับที่นี่ยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็น้ำเย็นๆแล้วก็ปลาตัวใหญ่ๆเยอะแยะครับที่นี่อนุญาตให้สามารถให้อาหารปลาพวงได้นะครับสามารถซื้อได้กับเจ้าหน้าที่อุทยานครับแล้วก็มาให้ปลาได้ก็จะดูปลาได้สนุกสนานครับและสำหรับ EP นี้ครับก็แน่นอนครับสิ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดคือช่วยกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับและเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้ากันอีกที